วัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ผมมีสกรูเก่าๆที่เต็มไปด้วยคราบสนิมจำนวนหนึ่งและผมมีน้ำมันเบรกที่เหลือใช้ผมจะนำน้ำมันเบรกที่เหลือใช้นี้มาทำการกำจัดคราบสนิมบนสกรูเหล่านี้เริ่มต้นด้วยการนำสกรูใส่ลงไปในภาชนะพลาสติกที่ไม่ได้ใช้งานแล้วต่อจากนั้นเทน้ำมันเบรกลงไปในภาชนะพลาสติกให้ท่วมตัวสกรูทิ้งเอาไว้ข้ามคืนต่อจากนั้นนำสกรูที่แช่ด้วยน้ำมันเบรกมาเทใส่ในภาชนะที่มีความกว้างพอสมควรเช่นแกลลอนพลาสติกแล้วใช้แปรงสีฟันหรือแปรงทาสีทำความสะอาดให้ครบหมดทุกตัวทีนี้มาดูกันนะครับว่าน้ำมันเบรกสามารถที่จะกัดคราบสนิมได้มากน้อยเพียงใดนี่ไงครับท่านแสดงให้เห็นว่าน้ำมันเบรกสามารถที่จะกำจัดคราบสนิมได้ในระดับหนึ่งเสร็จแล้วนำน้ำมันเบรกไปเททิ้งและต้องระมัดระวังไม่ให้โดนสีรถนำน็อตสกรูทั้งหมดไปล้างด้วยผงซักฟอกและน้ำเปล่าจากนั้นผึ่งให้แห้งนำน็อตสกรูทั้งมวลมาใส่ในถุงพลาสติกและฉลมด้วยน้ำมันเครื่องเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะหยุดยั้งการเกิดสนิมของน็อตสกรูเหล่านี้ได้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมขอความสุขสวัสดิ์จงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน